ดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์วันนี้มาพร้อมกับการจับตาสภาพอากาศในประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะฝนตกหนักและคลื่นลมแรงที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่วันพรุ่งนี้ในบริเวณของพื้นที่ทางด้านภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับปัจจัยเหล่านี้มาจากลมทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือนะครับจะมีกำลังแรงขึ้นนะครับอยู่ในระดับปานกลางครับและอีกปัจจัยหนึ่งที่มีความสำคัญนั่นก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าตัวแอลลูกนี้นะครับที่อยู่ในบริเวณของทะเลจีนใต้ตอนล่างจะเคลื่อนผ่านบริเวณของพื้นที่ประเทศมาเลเซียครับเข้าสู่พื้นที่ทางด้านภาคใต้ตอนล่างทางด้านฝั่งตะวันออกนะครับก็จะทำให้พื้นที่ทางด้านภาคใต้นั้นจะมีฝนตกหนักและคลื่นลมแรงครับตั้งแต่ช่วงของวันที่1ถึงวันที่4ธันวาคมนี้นะครับและก็จะทำให้พื้นที่จังหวัดเหล่านี้นะครับจะต้องเฝ้าระวังไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ทางด้านจังหวัดนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีจังหวัดตรังพัทลุงสตูลสงขลาปัตตานียะลาและจังหวัดนราธิวาสนะครับจะมีฝนตกหนักครับโดยเฉพาะฝนที่จะตกหนักๆจะอยู่ในช่วงของวันที่2และวันที่3นะครับและวันที่2ถึงวันที่4ธันวาคมนี้นะครับพื้นที่ของจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังก็คือชุมพรระนองสุราษฎร์ธานีพังงาภูเก็ตนครศรีธรรมราชปัตตานีสงขลาครับพื้นที่ที่จะต้องเฝ้าระวังหนักๆนั่นก็คือด้านรับลมนะครับซึ่งจะทำให้มีฝนตกหนักครับในช่วงนี้เรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งนะครับแล้วฟังคำประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะครับส่วนเรื่องของความหนาวเย็นนั้นนะครับในวันพรุ่งนี้จะเป็นวันที่อุณหภูมิในประเทศไทยลดลงต่ำที่สุดนะครับโดยเฉพาะบริเวณของพื้นที่ประเทศไทยตอนบนทางด้านภาคเหนือครับหลังจากที่วันนี้อุณหภูมิลดลงไป 1-3 องศาเซลเซียสครับในวันพรุ่งนี้อุณหภูมิทั่วประเทศไทยก็จะลดลงอีกนะครับและจะเป็นวันที่หนาวเย็นที่สุดสำหรับลมหนาวระลอกนี้นะครับหลังจากวันที่3ถึงวันที่4ไปแล้วอุณหภูมิก็จะค่อยๆเริ่มสูงขึ้นครับเพราะฉะนั้นต้องมาจับตาลมหนาวรอบใหม่ที่จะมาปกคลุมหลังจากวันที่6ธันวาคมไปแล้วมาดูอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงของเช้าวันนี้นะครับบนยอดดอยนั้นอุณหภูมิยังต่ำสุดนะครับ6องศาเซลเซียสโดยเฉพาะบริเวณของยอดดอยอินทนนท์นั้นนะครับ6องศาเซลเซียสในวันพรุ่งนี้มีการคาดการณ์ว่าน่าจะเกิดน้ำค้างแข็งหรือว่าปรากฏการณ์เหมยขาบที่จะเกิดขึ้นได้ในบริเวณของพื้นที่ทางด้านภูเขาทางภาคเหนือนะครับส่วนอุณหภูมิทางด้านภาคอีสานวันนี้อุณหภูมิที่ภูเรือจังหวัดเลย9องศาเซลเซียสครับไล่มาที่ภาคกลางครับอยุธยาต่ำสุดเช้าวันนี้19องศาเซลเซียสกรุงเทพมหานครวันพรุ่งนี้จะลดลงอีกนะครับสำหรับวันนี้อุณหภูมิอยู่ที่22องศาเซลเซียสครับคาดการณ์อุณหภูมิในช่วงของวันที่1-3ธันวาคมนี้พื้นราบนะครับไล่ตั้งแต่บริเวณของพื้นที่ทางด้านภาคเหนือนั้นนะครับอุณหภูมิจะอยู่ระหว่าง14-16 องศาเซลเซียสนะครับส่วนบริเวณของยอดดอยนั้นอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่3-8 องศาเซลเซียสส่วนทางด้านภาคอีสานนะครับอุณหภูมิยอดภูอยู่ที่8-11 องศาเซลเซียสภาคกลางอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่18-22 องศาเซลเซียสครับและปิดท้ายกันที่สภาพอากาศใน24ชั่วโมงข้างหน้าครับภาคเหนืออากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด17องศาเซลเซียสยอดภูอุณหภูมิต่ำสุด8องศาเซลเซียสภาคอีสานอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด15องศาเซลเซียสยอดภูอากาศหนาวนะครับ9องศาเซลเซียสภาคตะวันออกอากาศเย็นอุณหภูมิจะลดลง1องศานะครับอุณหภูมิต่ำสุด20องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูง1เมตรภาคกลางอากาศเย็นอุณหภูมิจะลดลงอีก1องศานะครับต่ำสุดอยู่ที่19องศาเซลเซียสภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด21องศาเซลเซียสและปิดท้ายที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆเป็นส่วนมากฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรครับทั้งหมดเป็นดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์ช่วงเย็นวันนี้ครับ